จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยสวัสดีครับมาอยู่กับช่อง The Rush Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงซีรีส์ The Gifted Graduation นะครับผมก็ต้องบอกว่าคลิปนี้จะขอไปพูดถึงปมหลายๆปมที่เราเนี่ยได้ดูไว้ใน EP ที่แล้วไม่ว่าจะเป็นกรเนี่ยเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งไทม์เนี่ยที่จะเสียชีวิตเหมือนกันนะครับมันเป็นจริงหรือเปล่าซีรีส์เนี่ยแค่หลอกเราหรือว่าเขาตายกันจริงๆวันนี้จะลองหยิบยกมาพูดมาคุยกันแล้วก็ประเด็นหลายๆประเด็นที่มีคนคอมเมนต์ไว้ในคลิปวิเคราะห์ตัวอย่างที่ผมเนี่ยได้ทำไว้นะครับแล้วก็ผมจะไปพูดถึงฉากต่างๆที่เรายังไม่ได้ดูกันนะครับผมทั้งในตัวอย่างเล็กตัวอย่างใหญ่นะครับผมจะหยิบยกเนี่ยมาพูดมาคุยกันประเด็นแรกที่ผมจะขอพูดถึงก่อนเลยนะครับผมขอไปพูดถึงประเด็นของไทม์ก่อนละกันในฉากที่ไทม์เนี่ยเสียชีวิตเราได้เห็นอะไรบ้างนะครับผมในฉากนี้เนี่ยคุณจะได้ยินเสียงติ๊ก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 มันเป็นเสียงอะไรมันเป็นเพียงแค่เสียงซาวของซีรีส์เฉยหรือมันเป็นเสียงเมทานอมของครูปอมติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้หรือเปล่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ครูปอมเนี่ยสร้างขึ้นมาหลอกแปลงกับเกรซหรือเปล่านะครับอันนี้เราต้องเดากันไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เห็นคือศพของไทม์นะครับยังยืนยันไม่ได้ว่าเขาตายหรือไม่ตายถ้าตายเขาจะไม่ให้เราได้เห็นศพหรือมีงานศพอะไรอย่างนี้เลยไม่รู้เหมือนกันนะในฉากนี้นะครับผมเราจะเห็นว่าแปงเนี่ยหลังจากที่เห็นว่ากรเนี่ยกระโดดตึกลงไปตายแล้วนะครับแปงมาที่โรงพยาบาลครับเขาก็เดินมาด้วยหน้าตาที่เศร้าส้อยแล้วก็มาเจอกับเกรซที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องเกรซเนี่ยเห็นแปงก็เดินหนีไปเลยอาจจะโทษว่าแปงเนี่ยเป็นคนทำให้ไทม์เนี่ยต้องตายนะครับและแปงเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปในห้องนะครับผมแต่ครูปอมก็เดินออกมาก่อนแล้วก็บอกกับแปงว่าไทม์ตายแล้วด้วยหน้าตาที่นิ่งๆนะครับและหลังจากที่แปงเนี่ยได้ยินเสียงติ๊ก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 เนี่ยมันก็หายไปนะครับอันนี้ลองไปฟังดีๆนะแต่หลายๆคนอาจจะได้ยินอยู่แล้วแหละแปงเนี่ยได้ยินแบบนั้นน้ำตาเขาก็ไหลเลยครับผมแล้วก็เดินหนีไปเลยโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปดูในห้องเลยนะว่าไทม์ตายจริงไหมศพไทม์เนี่ยอยู่ในห้องนั้นไม่หายใจจริงหรือเปล่าเขาเดินหนีไปด้วยความเสียใจครับเราเลยไม่รู้ว่าไทม์ตายจริงหรือเปล่านะมีคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าไทม์ไม่ตายหรอกเพราะว่าฉากในตัวอย่างก่อนหน้านู้นเลยตัวอย่างแรกเลยไทม์เนี่ยร้องเพลงจีบเกรซแล้วขอเกรซเป็นแฟนต้องบอกก่อนว่าตัวอย่างนั้นไม่ใช่ตัวอย่างจริงๆนะครับเป็นเพียงแค่เดโมตัวอย่างเท่านั้นนะครับเขาเนี่ยถ่ายทำขึ้นมาก่อนเพื่อโปรโมทซีรีส์นะครับผมเช่นกับในเวอร์ชั่นซีซั่นแรกนะครับผมคือซีซั่นแรกเนี่ยก็มีตัวอย่างที่เป็นเดโมเหมือนกันผมเคยหยิบมาทำคลิปไปแล้วเพราะว่ามันมีนักแสดงคนอื่นด้วยทั้งเฟิร์สและแฟรงค์จากแบ็คลิสต์นะครับผมหรือเฟิร์สเนี่ยที่เป็นคิมเดอะชิปเปอร์นั่นแหละที่คิดว่าแบบเฮ้ยอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยผมเคยมาทำคลิปไว้แล้วนะครับผมไปย้อนดูกันได้อันนั้นเป็นตัวอย่างเดโมซึ่งเหมือนกันนะครับผมที่ไทม์เนี่ยมาร้องเพลงจีบเกรซหรือแม้กระทั่งฉากที่เข้าไปขโมยข้อสอบกันนะครับฉากที่เข้าไปขโมยข้อสอบเนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าเกรซเนี่ยเรียกไทม์ว่าครามเราต้องสู้นะครามซึ่งชื่อเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วแน่นอนว่าฉากที่ไทม์เนี่ยขอเกรซเป็นแฟนนะครับผมอันนั้นเป็นเพียงแค่เดโมตัวอย่างเท่านั้นดูจากทรงผมก็รู้แล้วมันโคนละทรงผมก็เลยอันนั้นคือตั้งแต่เขาเนี่ยน่าจะเพิ่งแคสซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมาใหม่ๆแล้วก็แบบมาถ่ายทำเป็นตัวเดโมเอาไว้นะครับถ้าใครบอกว่าไทม์ยังไม่ตายเพราะไทม์ต้องมาขอเกรซเป็นแฟนในฉากนี้อันนี้ตัดช้อยนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับผมไม่มีนะหรือถ้ามันอาจจะมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ฉากพวกนี้ที่ถ่ายทำเอาไว้นะครับผมอาจจะเป็นแบบถ่ายทำฉากใหม่เรื่องของไทม์ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับผมว่าเขาเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นศพเขาอาจจะเป็นการหลอกของครูปอมหรือถ้าเขาจะต้องตายจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดพีคจุดหนึ่งที่ทำให้แปงเนี่ยผิดพลาดเหมือนในภาคแรกที่เขาไปร่วมสู้กับเวฟเพียงแค่2คนและเขาต้องแพ้พอซีซั่นนี้อาจจะแบบเขาต้องสูญเสียแม้กระทั่งรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนของเขาไปเขาต้องกลับมาคือสู้ให้ชนะอาจจะเป็นจุดพีคของซีรีส์อันนี้ส่วนตัวของผมเองผมยังไม่ขอเดาแล้วกันเพราะว่าถ้าให้เดาไปผมไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครเชื่อแบบไหนเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่านะเพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับไปพูดถึงกรกันบ้างดีกว่ากรเนี่ยก่อนที่เขาจะกระโดดลงไปนะครับผมเขาหยิบหลอดนิดเอจิเอกเนี่ยขึ้นมากระดกก่อนนะครับซึ่งมีหลายๆคนก็บอกว่าเขากระดกไปเพียงแค่นิดเดียวเองมันอยู่ก้นหลอดเนี่ยคือก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยตอนที่ทุกคนเนี่ยถูกเข็มเนี่ยเจาะเลือดเนี่ยก็
ก็แค่นิดเดียวนะที่ปลายเข็มเองเขาก็ยังติดเชื้อเข้าไปในสมองนะครับนิด XTX เนี่ยเป็นไวรัสที่เข้าไปทำลายเซลล์สมองนะครับผมซึ่งแฝงตัวอยู่ในเซลล์กีฟนะคนที่มีเซลล์กีฟเท่านั้นถึงจะติดเชื้อไวรัสนี้ได้นะครับปฏิกิริยาของมันจะทำให้มีอาการปวดหัวค่อนข้างที่จะรุนแรงในซีรีส์สื่อให้เราได้เห็นว่าคนที่มีไวรัสเนี่ยอยู่ในสมองอย่างเช่นไทม์เนี่ยใช้ศักยภาพในขณะที่ติดไวรัสอยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกปวดหัวค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆและถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยนะครับอันนี้คือในซีรีส์ที่ต้องการสื่อให้เราเห็นนะตัวของกรเนี่ยที่หยิบนิด XTX เนี่ยขึ้นมากินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ศักยภาพของเขาเนี่ยไม่ทำงานในตอนที่เขาเนี่ยโดดลงไปตายนั่นเองนะครับศักยภาพของกรคืออะไรหลายๆคนก็บอกว่าศักยภาพของกรคือ human factor นะครับผมก็คือการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายไม่ว่าเขาจะเจ็บแค่ไหนเขาก็จะสามารถฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องหลับเลยอันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเป็นแบบนี้นะแต่สำหรับตัวผมเองผมยังไม่เห็นว่าตัวของกรเนี่ยเขาจะพูดว่าเขามีศักยภาพนั้นหรือซีรีส์เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่ากรมีศักยภาพนั้นแต่แค่แสดงให้เราเห็นเฉยๆไม่ว่าจะเป็นในซีซั่นแรกที่กรถูกปุณเนี่ยกระทืบจนแขนหักเขาก็ถอดเฟือกออกมาได้รวดเร็วกรถูกมีดบาดมือตอนที่ก้อยเนี่ยทำมือของเขาก็หายเร็วแม้กระทั่งในซีซั่นนี้ที่เขาถูกไอ้กลุ่มแอนตี้กิฟเทนเนี่ยต่อยเขาก็หายเร็วเหมือนกันหลายๆคนก็เดาไปในทางนั้นว่ากรเนี่ยมีศักยภาพในฟื้นฟูเซลล์ได้รวดเร็วก็เลยแบบไม่ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องนอนไม่ต้องการการพักผ่อนนั่นเองนะครับผมมาอธิบายเพราะว่ามีคนถามผมว่าผมรู้ได้ไงซีรีส์มันก็ไม่ได้บอกเอาจริงๆผมก็อ่านมาจากคอมเมนต์หลายๆคนนั่นแหละนะแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆกรมีศักยภาพในการฟื้นฟูแบบนั้นนะเขาอาจจะต้องการดื่มนิด XTX เนี่ยลงไปเพื่อที่ต้องการที่จะไม่ให้ศักยภาพของเขาเนี่ยทำงานได้เต็มที่เพราะว่านิด XTX เนี่ยมีผลต่อคนที่มีเซลล์กีฟมันจะทำงานแฝงตัวอยู่ในเซลล์กีฟนะครับกรเนี่ยอาจจะคิดว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยศักยภาพของเขาไม่ทำงานอาจจะไม่ฟื้นฟูร่างกายลงไปปุ๊บตายแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะเซลล์ของเขาเนี่ยอาจจะฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่อาจจะทำลายแม้กระทั่งไอไวรัสนิด XTX เนี่ยก็เป็นไปได้อันนี้เราก็ยังไม่รู้หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยกรเนี่ยไม่น่าจะตายนะกรอาจจะฟื้นขึ้นมาเพราะว่าศักยภาพของเขานะครับแต่ก็เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานของหลายๆคอมเมนต์เท่านั้นนะตัวผมเองผมก็ยังไม่อยากเดาไปเหมือนกันผมก็กลัวหน้าแตกเหมือนกันถ้าเดาไปเป็น50-50แล้วกันเฮ้ยเขาอาจจะตายแล้วก็ได้แต่ว่าการตายของเขาอาจจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นหรือไม่เขาอาจจะฟื้นกลับมาด้วยศักยภาพของตัวเองก็เป็นได้สังเกตในฉากที่เขาเนี่ยตกลงไปตายนะครับผมรูปที่ผมโชว์อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะแต่ว่าถ้าคุณได้ดูในซีรีส์แล้วคุณจะเห็นว่าที่เขาลงไปมันจะมีบาดแผลของเขานะครับผมตรงที่โหนกแก้มฝั่งขวามันจะเป็นรอยช้ำจากการที่กระโดดลงไปแหละแล้วมันจะมีฉากหนึ่งนะครับผมในตัวอย่างใหญ่ขอเรียกว่าตัวอย่างใหญ่แล้วกันเป็นตัวอย่างใหญ่ที่เราได้เห็นนะมีฉากที่กรเนี่ยนอนอยู่และหน้าตาเขาเนี่ยบอบช้ำไปหมดเลยรวมถึงตรงโหนกแก้มฝั่งขวาของเขาเนี่ยมีรอยช้ำด้วยซึ่งน่าจะเป็นหลังจากที่เขาเนี่ยโดดตึกลงมาแล้วนะครับอาจจะมีคนเอาร่างของเขาเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างมีแสงไฟเนี่ยผ่านหน้าของเขาซึ่งตรงนี้เหมือนเขาจะอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าอาจจะแบบเข้าในเครื่องสแกนที่แบบว่ามีไฟผ่านร่างของเขาอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือการคาดเดานะผมไม่รู้เหมือนกันนะสังเกตดีๆว่าขณะที่เขาเนี่ยมีไฟผ่านหน้าอาจจะเป็นการสแกนอะไรสักอย่างตาของเขาเนี่ยก็ไม่กระพริบไม่อะไรเลยตรงนี้คือจะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณของเขาหรือเขาอยู่ในอาการเบลออาจจะฟื้นหรือเปล่าอยู่ในอาการเบลอสมองตายหรืออะไรไม่รู้อันนี้คือการคาดเดาอยู่นะพวกคุณไม่ต้องเชื่อผมคือแบบว่าอาจจะมีคนเอาร่างของกรเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันอาจจะผ่านเครื่องสแกนหรือมันอาจจะเพียงแค่ผ่านไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งศักยภาพของกรถ้าฟื้นฟูได้จริงๆคนอาจจะเอากรเนี่ยมาวิเคราะห์หรือเปล่าแล้วก็เอาไปสกัดแบบเป็นสารกำจัดเซลล์ไวรัสโหอันนี้มันก็แบบเป็นยิ่งใหญ่เหมือนกันนะซึ่งก็มีหลายคนที่พูดแบบนี้เหมือนกันนะอาจจะแบบโหเอาเซลล์ของกรเนี่ยไปขจัดยาสกัดไวรัสเนี่ยเอามาทำให้ทุกคนเนี่ยหายจากไวรัสอันนี้มันก็เป็นวิธีการที่แบบค่อนข้างที่จะโหมันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะไม่รู้กรเนี่ยผมเดาไว้50-50แล้วกันอาจจะตายจริงๆก็ได้แต่การตายของกรเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับหรือไม่อาจจะฟื้นขึ้นมาด้วยศักยภาพของตัวเองโอเคหลังจากนี้ผมจะขอไปพูดถึงฉากหลายๆฉากที่เราเนี่ยยังไม่ได้ดูกันขอไปพูดถึงในตัวอย่างเล็กก่อนละกันทำไมผมเรียกว่าตัวอย่างเล็กตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆไม่กี่วินาทีที่เขาเอาออกมาให้เราได้ดูก่อนที่เขาจะให้เราได้ดูตัวอย่างใหญ่นะครับเป็นตัวอย่างที่เขาเนี่ยบอกใบ้รหัสมอสมาว่าติดตามชมตัวอย่าง The Gifted ในวันนี้นู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งมันจะมีช็อตเล็กๆที่ถ่ายทำให้เราดูพวกคุณดูทันไหมผมเห็นช็อตหนึ่งซึ่งซีรีส์ยังไม่ได้ออนแอร์ไปนะครับเป็นช็อตบุคลิกที่โหดเหี้ยมของปุณนะครับสังเกตว่าอันนี้เป็นซีซั่น2แล้วปุณเนี่ยเอาเสื้อของเขาพันที่คอเป็นลุคใหม่ของเขาแหละและบุคลิกตัวนี้นะครับผมเป็นบุคลิกที่ไป
ปัดผมข้างบนเนี่ยเรียบแป้คุณจำได้หรือเปล่าว่าในซีซั่นแรกบุคลิกนี้เป็นบุคลิกอะไรคือบุคลิกที่ตาสีดำนั่นเองนะครับผมเป็นบุคลิกที่โหดเหี้ยมที่สุดใน 4-5 บุคลิกของเขานะครับซึ่งในซีซั่นนี้เราจะได้เห็นกันแน่นอนเพราะว่าในตัวอย่างเล็กเนี่ยมีให้เราได้เห็นออกมาแล้วแวบๆนะครับซึ่งในขณะที่ออนแอร์อยู่ปัจจุบันเราจะเห็นบุคลิกที่ก้าวร้าวของปุณเนี่ยออกมาบ้างแล้วนะครับบุคลิกของปุณจะมีคนที่ธรรมดาก็คือปุณตัวจริงมีคนที่ขี้กลัวมากๆกลัวมากๆเลยคนนึงเนี่ยไม่กล้าทำอะไรเลยอีกคนนึงคือแบบก้าวร้าวชอบโวยวายส่วนอีกคนนึงก็คือคนที่แบบโหดไปเลยก็คือบุคลิกนี้แหละนะซึ่งเราต้องรอลุ้นว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับในตัวอย่างเล็กนะครับผมยังมีช็อตที่เกรซเนี่ยใช้ศักยภาพอยู่ซึ่งสังเกตทรงผมของเขาทรงผมเขาคือเป็นทรงปามี่ทรงผมหยิกๆของเขาเป็นลอนของเขานะและเขาเนี่ยเข้ามาในห้องเรียนสังเกตว่าจะมีแสงสีส้มสีเขียวเนี่ยอยู่รอบๆตัวเขาซึ่งแสงพวกนี้จะออกมาเฉพาะตอนที่เราเนี่ยใช้ศักยภาพไม่ว่าจะเป็นตอนที่เติร์ดเนี่ยใช้ศักยภาพในการขโมยความทรงจำของคนอื่นแสงแบบนี้มันก็ออกมาเหมือนกันแล้วตอนที่เกรซเนี่ยกำลังจะถูกเข็มฉีดยาแทงแล้วศักยภาพของเขาเนี่ยตื่นตัวเขาก็ปัดเข็มออกแสงแบบนี้ก็ออกมาเหมือนกันตอนนี้นะครับผมอาจจะเป็นตอนที่เกรซเนี่ยกำลังใช้ศักยภาพของตัวเองหลายๆคนเดาว่าเกรซเนี่ยอาจจะย้อนอดีตได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะในตัวอย่างเล็กเนี่ยจะเห็นว่าเกรซนะครับผมปล่อยผมแล้วก็ใช้ศักยภาพในห้องเรียนแต่ในตัวอย่างใหญ่นะครับเกรซเนี่ยมัดผมละอันนี้คืออาจจะเป็นคนละวันกันอาจจะมีการใช้ศักยภาพอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมาในห้องเรียนเรายังไม่รู้ว่าเกรซมีศักยภาพอะไรกันแน่ศักยภาพของเขาเนี่ยใช้ทำอะไรและเขาใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยมาในห้องเรียนเพื่ออะไรบางคนเดาว่าเกรซเนี่ยย้อนอดีตได้จะกลับมาแก้ไขนู่นนี่นั่นอาจจะเป็นการกลับมาย้อนเวลาทำให้ไทม์เนี่ยฟื้นขึ้นมาโอ้อันนั้นก็แบบเหนือมนุษย์เกินผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับฉากที่มันยังไม่ได้เล่นนะผมยังไม่ยืนยันว่าแต่ละฉากเนี่ยมันคือฉากอะไรนะแค่มาพูดถึงว่าฉากพวกนี้มันยังไม่เล่นฉากต่อไปนะครับเป็นฉากที่แปงเนี่ยยืนอยู่แล้วมีผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ข้างหลังตรงนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรแปงเขาทำหน้าเคร่งเครียดมากแล้วมีเสียงผอ.เนี่ยบอกว่าถ้าคุณเนี่ยต้องการจะควบคุมคนอื่นได้คุณต้องแกร่งกว่านี้ซึ่งฉากนี้เล่นไปยังผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมคิดว่าน่าจะยังไม่เล่นไปนะเพราะว่าผมก็ดูทุกตอนเนี่ยไม่เห็นฉากนี้ผ่านตาซึ่งในตอนที่ผอ.บอกว่าถ้าคุณอยากจะควบคุมคนอื่นได้คุณต้องแกร่งกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆของเขาหลายๆคนเนี่ยเริ่มแตกคอกันแปงไม่สามารถคุมเพื่อนได้เลยทั้งที่เขาเนี่ยเป็นผู้นำผอ.ก็เลยบอกว่าคุณต้องแกร่งกว่านี้นะถ้าคุณอยากจะควบคุมคนอื่นได้นะครับฉากต่อมาเป็นฉากที่โอมเนี่ยร้องไห้น้ำตาเนี่ยไหลเลยฉากนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะอาจจะแบบเสียใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะโอเคฉากต่อไปเป็นฉากที่ท่านพิเชษนะครับผมคนพูดถึงฉากนี้หลายๆคนว่าคนนี้เนี่ยที่ถูกท่านพิเชษจับตัวมาเนี่ยเป็นพี่ชานนท์หรือเปล่าเป็นกรหรือเปล่าสังเกตดีๆฉากนี้เป็นฉากในอดีตนะครับท่านพิเชษเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นตาเพราะว่าในตัวอย่างจะเห็นว่าท่านพิเชษเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาไม่ได้ใส่แว่นตาแต่พอเขาอายุมากแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่มาอยู่ในกระทรวงมาเป็นหัวหน้ากระทรวงแล้วเนี่ยเขาใส่แว่นตาแล้วซึ่งคนที่ถูกท่านพิเชษเนี่ยมัดแขนแล้วก็ตบหน้าเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเป็นใครนะอันนี้ยังไม่คาดเดาแล้วกันเพราะว่ายังไม่รู้มันคือปมในอดีตฉากต่อมาเป็นฉากที่ท่านพิเชษเนี่ยเอาใบประวัติของผอ.สุพจน์ในวัยหนุ่มที่รับบทโดยลีนะครับมานั่งดูแล้วก็บอกว่าจากรายงานสุขภาพของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยมีร่างกายที่ไม่ธรรมดาเลยนะยังสังเกตอยู่ว่าเขาไม่ได้ใส่แว่นนะครับผมท่านพิเชษเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นซึ่งลียังหนุ่มอยู่ถ้าใครเนี่ยเดาว่าต้นเรื่องมีเตตะวันมีน้ำตาลทิพนารีแล้วก็มีลีเนี่ยอยู่ด้วยกันในฉากนั้นที่มาเหมือนทดลองปลุกศักยภาพอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละแล้วบอกว่าท่านพิเชษเนี่ยคือเตตะวันเนี่ยเขาใส่แว่นตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นหนุ่มแล้วอะแต่ว่าท่านพิเชษเนี่ยตอนที่เขายังหนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้ใส่แว่นและสังเกตดีๆว่าตอนที่ท่านพิเชษเนี่ยดูประวัติของลียังหนุ่มอยู่ท่านพิเชษเนี่ยมีอายุแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเตตะวันไม่น่าจะเป็นท่านพิเชษนะครับผมตรงนี้เรายังไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่ย้อนให้เราดูเขาแค่เปิดปมมาให้เราสงสัยว่าเตตะวันเป็นใครเป็นเพื่อนกับผอ.สุพจน์นี่แหละแต่เขาเป็นใครกันนะเขาเป็นใครกันนะเขาเป็นใครกันนะนั่นแหละแล้วก็น้ำตาลทิพนารีนั่นนะปัจจุบันคือใครแล้วอยู่ไหนอันนี้ก็เป็นอีกปมที่แบบเรายังไม่ได้ดูกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเฉลยอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้รู้อะไรนะครับไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรมากมายถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้หรอกที่พูดไปนะครับผมแต่ว่ามาพูดถึงว่าความเป็นไปได้ของการตายของไทม์กับกรก็50-50แหละเขาอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้แต่การตายของเขาอาจจะมีประโยชน์นะครับส่วนยังมีอีกหลายฉากที่เราจะได้ดูกันในครึ่งเรื่องหลังนะครับผมต้องบอกว่าเป็นฉากที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ยาวสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับ